สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องอรวรรณนานาค่ะวันนี้นะคะจะมาทำตะกร้าอเนกประสงค์กันนะคะตะกร้าใบนี้นะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่12เซนติเมตรสูง12เซนติเมตรค่ะวัสดุและอุปกรณ์ในการทำเส้นพลาสติกชุดที่1เป็นเส้นขนาด12มิลลิเมตรสีม่วงจำนวน7เส้นความยาวอยู่ที่55เซนติเมตรค่ะเส้นพลาสติกชุดที่2เป็นเส้นขนาด12มิลลิเมตรสีม่วงจำนวน7เส้นความยาวอยู่ที่55เซนติเมตรค่ะเส้นพลาสติกชุดที่2เป็นเส้นขนาด12มิลลิเมตรสีม่วงอ่อนจำนวน10เส้นความยาวอยู่ที่55เซนติเมตรค่ะลวดเบอร์10ความยาวอยู่ที่42เซนติเมตรค่ะดัดให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะกระดาษกาวกิ๊บหนีบผ้าและกรรไกรค่ะวิธีการทำอันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่1มาวางเรียงกันไว้แบบนี้นะคะจากนั้นก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่2มาสานค่ะวิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นนะคะขั้นตอนนี้จะเป็นการสานก้นตะกร้านะคะสานครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะแล้วก็จัดปลายเส้นทั้ง2ด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะจากนั้นให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะต่อไปเราก็จะนำเส้นพลาสติกชุดที่3มาสานนะคะวิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นค่ะขั้นตอนนี้จะเป็นการสานขึ้นรูปตะกร้านะคะสานครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันแล้วก็พับล็อกเส้นไว้แบบนี้นะคะนำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้ค่ะต่อไปก็ไปสานเส้นด้านข้างนะคะเส้นด้านนี้ค่ะวิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ
เริ่มสานจากเส้นนี้นะคะสานไปทางด้านซ้ายมือค่ะสานครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามนะคะเส้นที่อยู่ด้านหลังเส้นสีม่วงอ่อนเส้นบนสุดให้ดึงแล้วก็พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยนะคะต่อไปก็ไปดึงเส้นแนวนอนนะคะปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกไว้แบบนี้ค่ะเวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่นะคะดึงจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้บีบก้นตะกร้าค่ะด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะด้านที่เหลือก็ให้ทำในลักษณะแบบเดียวกันเลยค่ะตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะจากนั้นเราจะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ติดกันค่ะ
โดยให้เราแกะเส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะ ทำครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมบีบก้นตะกร้ากันด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกค่ะ ปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะมาเก็บเส้นขอบปากตะกร้ากันค่ะ โดยให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตร สีม่วงอ่อน ความยาวอยู่ที่ 50 เซนติเมตร มาจำนวน 2 เส้นนะคะ เส้นที่ 1 ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้ค่ะ สอดไปจนรอบปากตะกร้าเลยนะคะ จากนั้นให้นำลวดใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ ใส่ลวดเสร็จแล้วก็ให้นำเส้นที่ 2 มาวางประกบเส้นด้านบนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับเก็บลงมาให้ครบหมดทุกเส้นเลยนะคะ
เก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้ใช้กรรไกรตัดปลายเส้นที่เหลือออกให้หมดเลยค่ะเส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเหมือนกันนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตะกร้าอเนกประสงค์ของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ